วันนี้พามาทำความรู้จักกับยิมบ้าหน่อยชนิดหนึ่งนะคะบางคนอาจจะชอบก็ได้นะเพราะว่านางมีความสวยงามคือผิวนะคะผิวจะเป็นเขียวเป็นมันเงาแบบนี้เลยล้อกับแสงพระอาทิตย์ดีมากเลยนะคะนี่อย่างนี้เลยค่ะสวยขยันขยันให้หน่อมอจนไม่อยากจะแยกแล้วนะคะแล้วก็เติบโตแข็งแรงเลี้ยงทิ้งๆคว่างๆก็สบายดีมากค่ะอันนี้เลี้ยงไว้ใต้ชายคาเลยนะคะฝนตกแดดออกฝนสาดอย่างไรนางก็เอาอยู่ค่ะก็เป็นยิมอีกชนิดนึงนะคะที่สวยถ้าเกิดว่าใครอยากจะปลูกประดับบ้านนะอาจจะใส่เป็นกระถางสวยๆให้นางได้นะคะแต่ว่าแนะนำว่าถ้าปลูกยิมนะให้อยู่เจอแดดนะคะรับแดดอยู่กลางแจ้งนี่นะพันธุ์นี้คือทนรับรองเลยโรคอะไรก็ไม่เป็นนะคะเนี่ยเขียวผิวสวยด้วยเหมือนเป็นเลี้ยงเหมือนเป็นไม้ใบได้เลยอะค่ะไม้ใบที่แบบชมใบสวยๆเขียวๆเงาๆนะคะนี่เลยสวยรอบทิศทางอะฉบับเต็มแบบนี้กอใหญ่จริงๆครับผมอันนี้กระถางนี้ประมาณ6นิ้วนะคะสวยมากเป็นไม้เลี้ยงง่ายที่แนะนำอีกตัวหนึ่ง